สวัสดีชาวเน็ตชั้นสูงผู้อาศัยอยู่บนยอดเขาน้ำแข็งมนุษย์วายที่นั่งจิบอร่อนดีอยู่บนเรือสำราญทุกท่านนะครับวันนี้ยังอยู่กับแฮชแท็กพี่สดใสกับน้องชัยชนะครับฮูนะก็เปิดรายการนะครับคุณเต้กับคุณอาร์มก็มาเปิดรายการแล้วก็คือในเรื่องของภาษาไทยเนี่ยก็เตก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะทุกคนก็รู้ศักดินาดีเตเนี่ยก็เลยขอเชิญคุณพี่สดใสแล้วก็คุณน้องชัยชนะคุณพี่สดใสก็คือไบรท์ครับแล้วก็น้องชัยชนะก็คือน้องวินนั่นเองน่ารักเชียวมีชื่อไทยด้วยเธอพอเปิดรายการมาใช่ไหมครับอาร์มเนี่ยก็บอกว่าวันนี้นะจะพาน้องๆไปเที่ยวไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่เลอะแล้วก็ไม่จริงด้วยทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับเตกล่าวไว้อย่างนั้นหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเดินทางใช่ไหมครับก็มาถึงนั่งลงเรือกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกันไปอยู่เนี่ยก็แบบเห็นสายตาของอาร์มไหมพวกเธอคือขนาดอาร์มยังแอบมองน้องวินบ่อยครั้งคงต้านความน่ารักของน้องชัยชนะไม่ไหวจริงๆแหละจริงๆขนาดอาร์มยังแอบมองเนี่ยทดสอบความรู้รอบตัวเตถามน้องวินว่าป่านี้เรียกว่าป่าอะไร1ชายล้วน2ชายขอบ3ชายเดน4ชายเลนซึ่งวินเนี่ยตอบว่าชายล้วนป่ะครับคือก็เล่นเอาเตตะวันนี่คือแบบอยากจะไปยกสังฆทานถวายพระขึ้นมาเลย จากนั้นเนี่ยเตยังไม่หยุดนะครับเตถามต่อคือในฐานะที่น้องเล่นมาดอกหนึ่งแล้วเตก็ยังไปอีกนะครับต้นไม้บริเวณเนี้ยมันชื่อต้นอะไรนะครับเตถามวินนะ1ต้นโกงกลาง2ต้นโกงเกงวินตอบว่าต้นโกงเกงทุกคน เยี่ยมมากลูกเยี่ยมป่านนี้คุณครูที่โรงเรียนเนี่ยฟังอยู่ก็คือแบบร้องไห้น้ำตาไหลพรากแล้วลูกคือในระหว่างเดินทางใช่ไหมครับมีช็อตหนึ่งที่เตเนี่ยหลอกถามน้องว่าไบรท์เจอวินครั้งแรกรู้สึกยังไงใช่ไหมครับขอแบบย่อๆหน่อยอะไรเงี้ยไบรท์ก็ตอบว่าดีครับพร้อมทำมืออันเล็กๆนิดนึงกระติดนึงแล้วเตเนี่ยก็หันไปถามวินต่อแล้ววินนะวินก็ตอบว่าดีครับพร้อมทำมืออันเล็กๆเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเตไม่รู้จะพึ่งใครละหันไปถามอาร์มใช่ไหมครับถามว่าอาร์มรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำงานร่วมกับผมอาร์มตอบว่าดีครับพร้อมทำมืออันเล็กๆกระติดลิดเหมือนกันคือสงสารเต ทำไมทุกคนแกล้งเตแบบนี้ก่อนที่เตเนี่ยจะตอบว่าอันเล็กแค่นี้ก็ยังดีมันยังมีอีกช็อตหนึ่งที่ผมอยากเล่าเนาะมันเป็นว่าเตเนี่ยก็ถามวินไปว่าเนี่ยเคยมาไหมเคยมาป่ะวินก็บอกว่าเนี่ยเคยมาทัศนศึกษาตอนที่ยังเรียนอยู่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วจำได้ป่ะว่ามาปลูกป่าไว้ต้นไหนตอนที่สมัยเด็กๆที่มาปลูกป่าเนี่ยวินเนี่ยก็ตอบว่าเนี่ยเห็นต้นไม้ตรงนั้นป่ะครับเตก็มองตามปลายมือของวินไปแล้วก็ร้องว่าหูยจำได้ซึ่งเป็นการหูยที่ปลอมมากวินก็เลยชี้ลงไปที่แม่น้ำพี่ลงไปตรงนั้นเลยครับกระตุยคุกรุ่นเธอทีนี้เป็นโมเมนต์ทุกคนรอคอยมากคือทุกคนดูแล้วล่ะไอช็อตแมงดานั้นนะเนาะนะก็คือเตเนี่ยในจังหวะนั้นเนี่ยคือเตเนี่ยก็ควานไปนู่นนี่นั่นความมือไปในโคลนแล้วเจอแมงดาก็เลยจับแมงดาขึ้นมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนี่แมงดาก็ตื่นเต้นกับแมงดาก็คือมีความตื่นเต้นที่ตัวเองได้เจอสัตว์อ่ะมาทะเลอ่ะมางมหอยอ่ะแล้วมาเจองมแล้วเจอสัตว์ในทะเลอ่ะก็ดีใจก็เลยจะเอาไปให้วินอ่ะลองดูด้วยเพราะว่าวินอาจจะไม่งมอะไรไม่เจอไงตอนนั้นก็กลัวน้องกล่อยก็เลยแบบเฮ้ยวินจับดิตรงนี้จับหางดูตรงนี้ไม่เป็นอันตรายหรอกตรงนี้คือภูมิใจพรีเซนต์ให้น้องวินเนี่ยก็คือแบบหน้าซีดเกรงมือตัวเกรงเลยคือตอนนั้นเนี่ยวินคิดในใจว่าถ้ากูถอยหลังได้คือกูถอยแล้วมันติดโคนเนี่ยตอนนั้นก็คือแบบจนแบบพี่ไบร์ทคงเห็นแล้วว่าน้องเนี่ยกลัวคือเข้าใจไว้เป็นคนที่เข้าใจพฤติกรรมของวินที่สุดแล้วก็อาการที่วินกำลังแสดงอยู่ตอนนั้นคือแบบไม่อยากจับแมงดาตัวเนี้ยมันเฮ้ยมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้าใจคุณหนูกระตุ๋ยด้วยนะครับแล้วก็คือเตไม่เข้าใจไงในความอยากพรีเซนต์สัตว์ที่เจอในทะเลอันกว้างใหญ่ของโลกใบนี้เนี่ยอยากจะให้น้องวินได้จับดูก็คือแบบอยากให้น้องดูนั่นแหละแต่น้องไม่อยากดูไงเต้เข้าใจไหมน้องกลัว
น้องกลัวในขณะที่วินกำลังจะเอ่ยปากว่าพี่ผมกลัวครับอะไรเงี้ยไบรท์ก็บอกว่าไม่จับพี่ไม่จับมันกลัวไม่จับน้องมันกลัวอย่างเงี้ยคือรู้ใจวินทุกอย่างขนาดเตอะยังไม่รู้เลยว่าน้องกลัวอยู่ไบรท์เนี่ยคือมองแป๊บเดียวคือรู้เลยว่าวินกลัวสัตว์ตัวนี้ก็เลยเอ่ยปากบอกว่าพี่ยายพี่แบบไม่จับพี่น้องมันกลัวคือห่วงใยและเอ็นดูตลอดแล้วเวลานั่งคือแบบต่อให้ห่างกันนิดหน่อยก็จริงแต่ก็อยู่ในสายตาของไบรท์ตลอดนะสังเกตดูในเฟรมของคลิปนี้ปะคือวินก็ไม่ห่างจากไบรท์มากนักหรอกแล้วก็เรียกว่าวินอยู่ในสายตาของไบรท์ตลอดในขณะที่อยู่ในทะเลเนี่ยคือเรื่องจริงถามว่าทำไมฉันรู้ใช่ไหมฉันรู้สิฉันคือแมงดาตัวนั้นที่เตจับขึ้นมานั้นคือฉันเองฉันต้องรู้เพราะฉันอยู่ในช็อตนั้นด้วยทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแข่งโอลิมปิกกันใช่ไหมครับไถ่กระดานเก็บหอยก็คือน่ารักดีมีการแข่งขัน4คนใช่ไหมครับคือทุกคนมันมีอยู่ช็อตหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าไบรท์วินแอบปลีกตัวไปด้วยกัน2คนเธอเห็นปะเขาสไลด์กระดานไปด้วยกัน2 คนจริงๆเลยไปไกลมากจนแบบทีมงานต้องเรียกกลับเพราะว่าแบบไปคุยอะไรกันฉันอยากรู้ว่าภาพนี้เนี่ยคือแบบเขากำลังคุยอะไรกันเนาะอยู่ด้วยกัน2 คนกลางทะเลท่ามกลางโคลนบนแผ่นกระดานแล้วก็ไปงมหอยกันอยู่2 คนคุยกันกันนุ่งกันนิ่งฉันอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกันแล้วก็คือแบบฉันต้องปลอมตัวไปเป็นแมงดาอีกไหมแล้วก็ไปแอบฟังเขาว่าคุยอะไรกันบางทีเนี่ยฉันก็เริ่มสงสัยตัวเองว่าฉันก็เสือกเหมือนกันนะบางทีเสือกเรื่องชาวบ้านเก่งมากฉันจริงๆเอาล่ะมาถึงช็อตที่ทุกคนรอคอยมากคือฉากที่อยู่บนเรือตอนกลับแล้วเธอคือไบรท์และวินได้นั่งใกล้กันใช่ไหมครับแล้วก็คุยสะเพเฮระไปมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาหยอกกันทุกคนเขาหยอกกันต่อหน้าป่าโกงกางและทะเลอันกว้างใหญ่ท่ามกลางเรือเหนือผิวน้ำบางปลายผมสวัยรู่ตามลมทะเลขณะที่เรือแล่นไปข้างหน้าไบรท์ก็หันมองน้องชัยชนะที่อยู่ข้างกันตานี่ก็เป็นประกายเพราะว่าในหัวไบรท์ตอนนั้นคิดจะเอาโคนที่เปิดติดมือหยอมแหยมป้ายแก้มแดงฟูของน้องกระตุ่ยผู้น่ารักขณะที่มือ2 ข้างกำลังปะที่ข้างแก้มฟูทั้ง2 ข้างนั้นวินก็หันมาฉีกยิ้มพร้อมสายตาหวานโปรยระทวยประหนึ่งกำลังถามไบรท์ว่าอันแน่จะแกล้งน้องอีกแล้วนะจะแกล้งลงจริงๆหรอประมาณนี้เลยทันใดนั้นเองมือทั้ง2ของพี่ไบรท์ที่กำลังปะแก้มวินก็หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นก่อนรีบชักมือกลับไบรท์เนี่ยได้แต่ยิ้มเพราะสุดท้ายก็แกล้งน้องไม่ลงจริงๆเพียงแค่รอยยิ้มเดียวของวินเนี่ยถึงขนาดทำให้ไบรท์เนี่ยเปลี่ยนใจไม่ปะแก้มน้องจริงรอยยิ้มวินนี่คือมันประหัตประหายิ่งกว่าอะไรอีกแล้วเธอจริงๆจากนั้นเนี่ยวินก็ใช้มือข้างหนึ่งของตนขยับเคลื่อนเข้าไปใกล้ใบหน้าของไบรท์ประคองไว้ใต้คางของไบรท์พร้อมฉีกยิ้มแกล้งป้ายคืนไปเนี่ยก็เอียงหน้าหลบด้วยความเขินมือของวินทั้งสองเนี่ยต่างหน้าแดงกร่ำทั้งคู่ขวยเขินอาการป้ายแก้มของกันไปมาต่างขวยเขินกันและกันเหตุการณ์นี้มีผู้รู้ผู้เห็นผู้เบิกบานอยู่ด้วยซึ่งไม่ใช่แมงดาละเพราะตอนนั้นผมเป็นแมงดาไบรท์โยนกลับคืนในทะเลไปแล้วคือผมไม่ได้มาด้วยแล้วตอนนั้นก็คือน้องอาร์มกับน้องเตอาร์มกับเตเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นครับอาร์มเนี่ยคือกลิ่มริมฝีปากอมยิ้มอ่อนๆเสมือนกำลังจินตนาการบางอย่างอยู่แล้วก็เตเนี่ยฉีกยิ้มกว้างปากหวอตกตะลึงว่าสารวัตรและทายอยู่บนเรือนี้ด้วยว่าเธอ
ประหนึ่งความรู้สึกของเราดูใช่ปะคือแบบเหมือนสารวัตรหยอกทายแล้วทายหยอกสารวัตรคืนกระนุ้งกระนิ้งกระนุ้งกระนิ้งหวานแหววน่ารักมากเลยก็สายตาของทั้งคู่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันคือสายตาของแฟนกันนะความแฟนกันนะที่เธอเล่นกัน2คนเนี่ยโอ้ยจริงๆนี่ฉันไม่ได้มโนใช่ไหมฉันมีพยานเยอะนะนั่นไงคนทั้งประเทศก็เป็นพยานให้ฉันได้นะอาร์มกับเตเนี่ยก็เป็นพยานให้ฉันได้ว่าเขา2คนเป็นความแฟนกันมากๆจริงเรื่องนี้เอาล่ะที่พิเศษกว่านั้นเลยใช่ไหมฮะรู้ไหมครับคลิปนี้เนี่ยของที่ GMM ลงเนี่ยเวลาทั้งหมดที่ใช้ในคลิปของคลิปนี้คือเท่าไหร่22.22 นาทีมันบังเอิญมากเลยเนาะ22.22เพราะเราคู่กันเฮ้ยนี่มันเป็นพรหมลิขิตแล้วล่ะฉันว่านะและสุดท้ายนะครับถามว่าดูคลิปนี้จบเนี่ยฉันอยากเป็นอะไรในคลิปนี้ใช่ไหมฉันบอกเลยฉันคิดเหมือนทุกคนฉันอยากเป็นแผ่นไม้กระดานนั้นฉันอยากเป็นแผ่นกระดานในคลิปนี้ทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับ